ว่าพี่น้องบางท่านอาจจะไม่เคยได้ทราบข่าวนะครับก็ขออนุญาตอัปเดตให้ฟังนิดนึงนะครับคุณน็อตเนี่ยนะครับเป็นดีเจนะแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วเขาเนี่ยเป็นเจ้าของรถมินิคูเปอร์คันหรูสีเหลืองนะครับแล้วรถของเขาเนี่ยถูกเฉี่ยวชนด้วยมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณน็อตโมโหแน่เพราะเป็นรถที่รักของเขานะเป็นรถหรูของเขานะครับแต่ความโมโหของคุณน็อตเนี่ยคุณน็อตไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้ครับเห็นตามรูปนี้เลยครับคุณน็อตไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับคุณน็อตเนี่ยเกิดเหตุทำร้ายร่างกายชายคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนเขานะครับแล้วก็เข้าใจว่าทำร้ายร่างกายไปถึง3 ครั้งนะครับก่อนที่จะมีการกระชากคอเสื้อของชายคนนี้แล้วก็ดึงเขามาที่รถของคุณน็อตแล้วก็เกิดวลีเด็ดประจำสัปดาห์นั่นก็คือคำว่ากราบรถตื่นนะครับซึ่งหลังจากที่คลิปเนี่ยนะครับได้มีการบันทึกนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปในโลกออนไลน์นะครับก็เกิดการไวรัลก็คือหมายความว่ามีการส่งต่อนะครับกันอย่างแพร่หลายนะครับทุกคนที่อยู่ในฟีดก็คงจะเห็นว่าต้นสัปดาห์เต็มไปหมดเลยนะครับและสิ่งที่ผมสังเกตเห็นได้ก็คือว่าเต็มไปด้วยการด่าทอคุณน็อตนะเนื่องจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนี้นะครับซึ่งผลพวงของสังคมที่มีการให้กระแสในแง่ลบกับคุณน็อตเนี่ยเป็นเหตุให้คุณน็อตเนี่ยถูกยกเลิกการว่าจ้างสัญญาจากบริษัทต้นสังกัดของเขานะครับหรือพูดง่ายๆเลยก็คือคุณน็อตตกงานนะครับแล้วก็ในตอนนี้เข้าใจว่าอยู่ในช่วงดำเนินคดีนะครับพี่น้องครับก่อนที่จะเป็นช่วงการเอาข่าวบันเทิงข่าวบันเทิงนะฮะซึ่งเป็นการอัปเดตซึ่งผมเนี่ยถนัดมากนะครับผมจะหยุดเรื่องตรงนี้ไม่แต่เพียงเท่านี้ฮะแต่อยากที่จะให้พวกเราเนี่ยได้มาหยุดคิดใคร่ครวญกับเรื่องที่เกิดขึ้นนิดหนึ่งครับว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมันมีบทเรียนฝ่ายจิตวิญญาณกับเราอย่างไรหรือว่าเราในฐานะคริสเตียนเนี่ยเราควรที่จะมีการโต้ตอบกับเหตุการณ์เหล่านี้ยังไงนะครับผมอยากจะชวนพี่น้องมาใช้เวลาด้วยกันประมาณ30 นาทีครับเพื่อทบทวนเหตุการณ์นะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ก็คือว่าตอนนี้คนในสังคมเนี่ยรู้สึกขอใช้คำว่าสะใจนะครับสะใจกับการโพสต์หลายอย่างโพสต์วิดีโอคลิปโพสต์คำบรรณาหรือว่าโพสต์คำด่าในสิ่งที่คุณน็อตกำลังได้รับนะครับคอมเมนต์ต่างๆที่ผมเห็นเลยดูเด็ดเผ็ดมันมากครับบางคนนะครับบางคนแม้จะไม่รู้จักว่าดีเจน็อตคือใครแต่ก็โพสต์หรือบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำไปว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับรถมินิสีเหลืองนะครับแต่ก็ยังโพสต์สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับผมเองก็เลยได้ลองทำนะครับด้วยความที่ตั้งแต่วันจันทร์ก็เริ่มคิดแล้วว่าจะเตรียมโครงเทศนาตรงนี้ยังไงแล้วก็เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ก็เลยได้ทำวิจัยสั้นๆครับทำวิจัยสั้นๆกับคนที่อยู่บนโลกออนไลน์ครับอย่างแรกเลยผมเห็นคนที่โพสต์นะครับประณามคุณน็อตนะครับผมก็เลยลองอินบ็อกซ์ไปถามเล่นๆนะครับถามว่าช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมรายละเอียดที่คุณน็อตขับรถไปชนแล้วทำไมถึงได้โพสต์ด่าคุณน็อตซะแบบดูเด็ดเผ็ดมันขนาดนั้นแต่สิ่งที่ตอบกลับมาในอินบ็อกซ์ก็คือว่ารายละเอียดไปอ่านเอาในนี้แล้วเขาก็ส่งลิงก์มาให้ผมทำให้ผมไม่แน่ใจว่าคนนั้นเนี่ยในการที่เขาใส่อารมณ์ในการที่จะประณามคุณน็อตตัวเขารู้ที่ไปที่มามากน้อยแค่ไหนนะครับคือเช่นกันฮะอีก1โพสต์นะครับกลางสัปดาห์ผมเห็นหลายคนเลยรวมถึงเพื่อนของผมโวยวายไม่พอใจกับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับที่มิสเตอร์ทรัมป์นะครับได้รับชัยชนะตรงนั้นไปนะครับก็มีเพื่อนโพสต์ในทำนองที่เสียใจมากนะครับที่มาดามคลินตันไม่ได้รับการคัดเลือกผมก็เลยสวมบทนักวิจัยแบบก็เลยลองอินบ็อกซ์ก็ไปถามนะครับโดยเกริ่นว่าขอโทษด้วยนะครับที่ผลการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าไม่พอใจเท่าไหร่พรรคที่คุณสนับสนุนไม่ได้รับการคัดเลือกแล้วผมก็เลยแกล้งถามต่อไปว่าแต่ตอบผมได้ไหมครับผมจำไม่ได้จริงๆว่ามาดามคลินตันเนี่ยเป็นตัวแทนของพรรคอะไรนะครับคำตอบก็คือว่าไม่รู้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากๆเป็นปัญหาเพราะว่าเรากล้าที่จะด่าใครบางคนเรากล้าที่จะวิจารณ์เรากล้าที่จะโพสต์บางอย่างโดยที่บางทีเราไม่รู้ที่ไปที่มาของสิ่งเหล่านั้นว่ามันคืออะไรนะครับผมก็เลยอยากจะให้วันนี้นะครับเป็นวันที่เรามานึกถึงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับและมองมุมมองนี้จากสายตาจากเลนส์ของคริสเตียนว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยข่าวสารต่างๆที่พูดถึงอะไรควรแชร์อะไรไม่ควรแชร์หรืออะไรควรโพสต์อะไรไม่ควรโพสต์และเราควรจะมีทางออกหรือมีท่าทียังไงนะครับผมเชื่อนะว่าถ้าเราพูดถึงเคสของคุณน็อตนะครับผมยืนถามตรงนี้ว่าเราควรที่จะโพสต์ประณามคุณน็อตกลับรถหรือเปล่าผมแน่นอนว่าคำตอบส่วนใหญ่นะครับตามทฤษฎีของเราบอกว่าไม่ควรนะครับ
แต่คราวนี้คำว่าไม่ควรเราจะแสดงออกยังไงและเราจะมีจุดยืนกับตรงนี้ยังไงนะครับแต่อย่างหนึ่งต้องบอกนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ติ่งใครนะครับแล้วก็ไม่ได้มาแก้ตัวให้คุณน็อตด้วยนะครับแต่ว่าอยากจะให้เราพิจารณาพระคำของพระเจ้าร่วมกันและดูว่าพระคำของพระเจ้าจะสอนเราในเรื่องนี้ยังไงนะครับขอเริ่มต้นนะครับคำเทศนาของเราในหัวข้อกราบรถขีดเส้นใต้ความยุติธรรมบนพื้นฐานของความรักนะครับซึ่งอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อที่1ถึงข้อ11นะครับถ้าใครมีพระคัมภีร์อยากให้เปิดด้วยกันนะฮะหรือถ้าใครไม่มีพระคัมภีร์เราอาจจะอ่านด้วยกันบนหน้าจอนี้นะครับอ่านเป็นเสียงพร้อมกันเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญครับแต่พระเยซูเสด็จไปที่ภูเขามะกอกเทศและในตอนเช้าตรู่พระองค์ทรงปรากฏที่บริเวณพระวิหารอีกคนทั้งหลายก็พากันมาหาพระองค์พระองค์ประทับและทรงเริ่มสั่งสอนเขาพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีพาผู้หญิงคนหนึ่งมาหาหญิงคนนี้ถูกจับฐานร่วมประเวณีและพวกเขาให้นางยืนอยู่ต่อหน้าประชาชนเขาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์หญิงคนนี้ถูกจับขณะกำลังร่วมประเวณีอยู่ในธรรมบัญญัตินั้นโมเสสสั่งให้เราเอาหินขว้างคนอย่างนี้ให้ตายและท่านจะว่าอย่างไรเขาพูดอย่างนี้เพื่อทดลองพระองค์โดยหวังจะหาเหตุฟ้องพระองค์แต่พระเยซูน้อมพระกายลงเอานิ้วเขียนที่ดินและเมื่อพวกเขายังทูลถามอยู่เรื่อยๆพระองค์ก็ยืดพระกายขึ้นตรัสตอบเขาว่าใครในพวกท่านไม่มีบาปให้เอาหินขว้างนางก่อนเป็นคนแรกแล้วพระองค์น้อมพระกายลงเอานิ้วเขียนที่ดินอีกแต่เมื่อพวกเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็ออกไปทีละคนเริ่มจากคนเฒ่าคนแก่เหลือแต่พระเยซูตามลำพังกับหญิงคนนั้นที่ยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์พระเยซูยืนหญิงเอ๋ยพวกเขาไปไหนหมดไม่มีใครเอาโทษเธอเลยนางทูลว่าท่านเจ้าข้าไม่มีใครเลยแล้วพระเยซูตรัสว่าเราก็ไม่เอาโทษเหมือนกันจงไปเถิดและจากที่นี่ไปอย่าทำบาปอีกเขาเริ่มจากอธิษฐานผมสาธุการแด่พระเจ้าที่เหนือสูงสุดเราขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับวันนี้ที่เรามีโอกาสมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเพื่อที่จะฟังพระคำของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์บิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเปิดหูเปิดใจเปิดตาเราออกเพื่อที่พระคำของพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของเราให้ผู้ที่ฟังถ้อยคำของพระเจ้านั้นจะมีใจที่ถ่อมลงแล้วก็ให้สิ่งที่ฟังนั้นจะเกิดผลในชีวิตของเขาและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาสงวนท่าทีสำหรับลูกผู้ซึ่งเป็นผู้กล่าวที่พระคำของพระเจ้าที่ผ่านออกไปนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ใช่สิ่งที่มาจากสติปัญญาของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเพียงมนุษย์อยากจะพูดแต่ขอให้เป็นสิ่งที่พระวิญญาณของพระเจ้าโปรดทรงตรัสกับเราทั้งหลายมองฝากเวลาต่อไปไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับพี่น้องครับหลายท่านคุ้นกับพระธรรมตอนนี้เป็นอย่างดีฮะแต่ว่าผมอยากให้เราใช้เวลานี้ด้วยกันนะครับเชิญชวนพิจารณาอีกรอบหนึ่งควบคู่ไปกับพี่น้องที่อาจจะยังไม่รู้จักพระธรรมตอนนี้นะครับโดยที่พระธรรมยอห์นนะครับที่บันทึกบทที่8นะครับในเรื่องนี้ก็คือพระธรรมยอห์นก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยได้มีการพูดถึงความรักของพระเยซูคริสต์ในหลายๆด้านมากๆนะครับทั้งพระธรรมกำลังสะท้อนภาพถึงความเป็นพระเจ้าแห่งความรักขององค์พระเยซูนะครับคราวนี้เรามาถึงในบทที่8ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะฮะถ้าเราพิจารณาดีในข้อ1ข้อ2นะครับกำลังช่วยให้เราเห็นฉากในตอนนี้ฮะพระเยซูเสด็จไปที่ภูเขามะกอกเทศและก็ในตอนเช้าตรู่เนี่ยพระองค์ทรงปรากฏในพระวิหารนะครับทำอะไรนะครับก็คือว่ามีคนเนี่ยมาหาพระองค์หลายคนนะครับและพระองค์ก็ทรงสั่งสอนพระธรรมบัญญัติกับพวกเขาในเวลานั้นนะครับตรงนี้เห็นภาพว่าณเวลานี้เนี่ยพระเยซูเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนละแวกนั้นพระเยซูปรากฏพระองค์ที่ไหนคนก็เข้าไปหาเพื่อที่จะฟังสิ่งที่พระองค์สอนนะครับแต่คราวนี้ครับความน่าสนใจเกิดขึ้นในข้อที่3ข้อที่3บอกว่าพวกธรรมจารย์แล้วก็พวกฟาริสีเนี่ยพาหญิงที่ร่วมประเวณีมาหาพระองค์นะครับขออนุญาตหยุดขยายความนิดนึงเขาคือใครพวกธรรมจารย์กับพวกฟาริสีที่ปรากฏตัวอยู่ในซีนตรงนี้นะครับพวกธรรมจารย์นะครับก็คือพวกที่มีความเชี่ยวชาญในทางกฎบัญญัตินะครับของอิสราเอลนะครับหรือพูดง่ายๆเลยคนเหล่านี้คือนักวิชาการผู้ที่ชำนาญการด้านกฎหมายเชิงธรรมบัญญัตินะครับของชนชาติอิสราเอลส่วนพวกฟาริสีเนี่ยคือพวกที่รู้ธรรมบัญญัติเช่นกันนะแล้วก็มีความเคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมบัญญัติเหล่านั้นนะครับและนอกเหนือจากธรรมบัญญัติที่
ประกาศบันทึกในธรรมบัญญัติของอิสราเอลเขาก็ได้ปฏิบัติเคร่งครัดตามสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของเขาด้วยนะครับสรุปง่ายๆเลยเนี่ยสองกลุ่มนี้ปรากฏตัวขึ้นนะครับเพื่อที่เราเห็นถึงกลุ่มคนที่มาขัดขวางการทำงานของพระเยซูสองคนนี้จะเข้ามาเสมอเพื่อที่จะมาจับผิดการสอนของพระเยซูรวมถึงเข้ามาสร้างความสงสัยถึงสถานะความเป็นพระเจ้าของพระองค์นะครับโดยสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมเมื่อเขาเข้ามาฝูงคนณเวลานั้นยืนต่อหน้าพระเยซูแล้วพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์นะครับพาหญิงคนนั้นเข้ามานะครับหญิงที่ร่วมประเวณีอยู่แล้วก็บอกพระองค์ว่าท่านอาจารย์หญิงคนนี้ถูกจับขณะร่วมประเวณีแล้วก็อ้างธรรมบัญญัติของโมเสสว่าคนที่ทำแบบนี้เนี่ยให้เอาหินคว้างให้ตายแล้วเขาถามพระเยซูว่าเราจะทำยังไงกับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมาถึงตอนนี้สิ่งอย่างแรกที่เราได้เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าพวกธรรมาจารย์กับพวกฟาริสีกำลังตั้งตัวเป็นคนชอบธรรมและเขาตั้งตัวที่จะคอยตัดสินคนอื่นผ่านมาตรฐานผ่านทางความรู้ทางพระคัมภีร์ที่เขามีและเขาตั้งตัวเหมือนกับว่าเขาเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์แล้วก็พอที่จะใช้ประเพณีใช้ธรรมบัญญัตินั้นในการตัดสินความเป็นความตายของพี่น้องคนอื่นนะครับซึ่งเรารู้ดีว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมที่พระเยซูคริสต์ทรงชอบพระทัยนะและหลายครั้งพระองค์ตรัสว่านี่คือการกระทำแบบน่าซื่อใจคนนะครับซึ่งในข้อที่6นะครับบอกกับเราอย่างชัดเจนถึงพฤติกรรมนี้นะเพราะข้อที่6บันทึกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มาด้วยแรงจูงใจที่ดีในการกระทำสิ่งนี้พวกเขามาเพื่อทดลองพระองค์โดยหวังจะหาเหตุฟ้องพระองค์นะครับขอหยุดตรงนี้นิดนึงครับแล้วอยากจะตั้งข้อสังเกตบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นข้อสังเกตที่ตั้งขึ้นเพื่อสะท้อนว่าพวกเขาเหล่านี้มาแล้วก็เซตแผนเพื่อที่จะมาทดลองพระเยซูหรือพูดง่ายๆว่ามาหาเรื่องพระเยซูแน่ๆครับณเวลานี้ธรรมาจารย์กับฟาริสีพาผู้หญิงคนเดียวเข้ามานะครับเข้ามาในสถานที่ที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ล่วงประเวณีสิ่งแรกที่ผมตั้งคำถามขึ้นมาผู้ชายหายไปไหนนะครับซึ่งการที่จะล่วงประเวณีได้แน่นอนต้องมีคู่ที่กระทำอยู่ด้วยกันแต่ปรากฏว่าไม่มีการบันทึกถึงการปรากฏตัวของผู้ชายในสิ่งที่ว่านะครับมีแต่ผู้หญิงที่ถูกธรรมจารย์กับฟาริสีจับมาอยู่ที่พระวิหารนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้ว่านั่นคือแผนการที่พวกธรรมจารย์กับพวกฟาริสีได้มีการเซตไว้เรียบร้อยแล้วตั้งใจจะเซตเพื่อที่จะมาทดลองพระเยซูนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อเริ่มการทำการไม่สมควรเกิดขึ้นพวกธรรมจารย์กับพวกฟาริสีเข้าไปแล้วก็จับตัวผู้หญิงนั้นออกมาแล้วก็ตัวผู้ชายที่ร่วมก่อเหตุก็อาจจะถูกปล่อยไปตามข้อตกลงนะครับแต่โอเคนั่นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาสืบสอบใน30นาทีที่เรากำลังพูดถึงนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าแล้วพวกเขาจะทดลองพระเยซูเรื่องอะไรนะครับทำไมเขาถึงดูมีความพยายามในการที่จะหาเรื่องพระเยซูนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับพี่น้องก่อนที่จะถึงตอนที่เราพูดถึงกันตอนนี้นะครับถ้าทำยอนได้พูดถึงภาพการเป็นพระเจ้าผู้รักคนบาปการเป็นสหายเลิศของพระเยซูสำหรับคนบาปเหมือนเพลงที่เราได้ลองฟังนะครับถ้าทำตอนนี้กำลังให้เห็นว่าคนเริ่มติดตามพระเยซูเพราะพระองค์มาไม่เหมือนใครพระองค์มาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนพระองค์มาเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับคนบาปทั้งหลายตัวอย่างเช่นคนตกขอบในสังคมคนชายขอบในสังคมเช่นหญิงชาวสมาเรียนะครับพระองค์ก็เข้าไปพูดคุยด้วยคนป่วยที่ริมสระน้ำที่คนไม่เคยเหลียวแลเลยพระเยซูก็เข้าไปหาเขาหรือการที่พระเยซูทรงเลี้ยงอาหาร 5,000 คนก็ได้ปูทางมาให้เราเห็นถึงภาพจำของพระเยซูคริสต์ที่คนนึกถึงนะครับแต่พอมาถึงตอนนี้พวกฟาริสีจับผู้หญิงคนนั้นมาแล้วก็อ้างพระธรรมตอนหนึ่งนะครับพระธรรมตอนนี้ปรากฏอยู่ในเลวีนิติบทที่20ข้อที่10พี่น้องไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับเดี๋ยวฟังว่าตรงนี้ว่าอย่างไรเขาบอกว่าถ้าผู้ใดร่วมประเวณีกับภรรยาของเพื่อนบ้านผู้ร่วมประเวณีทั้งชายและหญิงจะต้องถูกลงโทษถึงตายนะครับกำลังจะสะท้อนให้เราเห็นอย่างนี้ครับว่าพระเยซูมีภาพพระเจ้าแห่งความรักที่ปูทางมาแล้วเป็นภาพจำแต่ในขณะเดียวกันพวกฟาริสีกำลังจะใช้กฎธรรมบัญญัติเพื่อที่จะมาวัดความยุติธรรมของพระเยซูคริสต์หรือว่าการที่พระเยซูคริสต์เนี่ยจะเลือกทำตามสิ่งที่โมเสสได้บัญญัติไว้หรือเปล่านะครับตรงนี้ยังไงพระองค์ก็เกิดปัญหาเพราะว่าถ้าพระองค์ตอบว่าให้ลงโทษตามบทบัญญัติของโมเสสนั่นคือเอาหินมาขว้างผู้หญิงคนนี้ให้ตายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าภาพพระเจ้าแห่งความรักที่ถูกสร้างขึ้นมา 7-8 บทที่ผ่านมาเหมือนถูกลบไปเพ
ราะพระเยซูกลายเป็นพระเจ้าที่ใช้ความเที่ยงธรรมตัดสินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าพระเยซูคริสต์ตอบว่าไม่ให้ทำอะไรหญิงคนนั้นให้อภัยแม้พระเยซูจะคงภาพเป็นพระเจ้าแห่งความรักแต่พระเจ้าแห่งความยุติธรรมของพระเยซูจะถูกลดทอนไปเพราะพระองค์เลือกที่จะให้อภัยและไม่ทำตามสิ่งที่โมเสสได้บัญญัติไว้นะครับนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นนั่นคือไดเลม่าที่พระเยซูคริสต์กำลังเผชิญถ้าจะตอบให้อภัยจะสูญเสียหรือจะปิดประตูแห่งความรักจะปิดประตูแห่งความยุติธรรมไปแต่ถ้าจะเปิดประตูของความรักเหมือนประตูของความยุติธรรมจะถูกปิดเข้าไปนะครับนั่นคือภาพที่ฟาริสีกับธรรมาจารย์เซตไว้และต้องการที่จะทดสอบพระเยซูแต่ว่านั่นคือมุมมองและก็ความเข้าใจของความจำกัดของมนุษย์อย่างเราครับพระเยซูได้ทรงตอบกับพวกฟาริสีและก็ธรรมาจารย์ในเหตุการณ์นี้อย่างถ่อมใจและถือว่าเป็นคำตอบที่ชาญฉลาดมากถือเป็นบทหนึ่งในพระคัมภีร์ที่ผมรู้สึกว่านี่สะท้อนภาพความเป็นพระเจ้าผู้ทรงชาญฉลาดของพระเยซูครับเพราะว่าในข้อที่6ดูด้วยกันนะฮะในข้อที่6พระเยซูไม่ได้ทรงตอบด้วยวาจาพวกเขาพยายามถามพระเยซูไม่ได้ใช้วาจาในการตอบแต่ท่าทีของพระเยซูก็คือว่าพระเยซูน้อมพระกายลงแล้วก็เอานิ้วเขียนที่ดินคำถามผมก็เกิดขึ้นเลยนี่มันคืออะไรพระองค์กำลังที่จะโต้ตอบแบบนี้เพราะอะไรหรือพระองค์ทรงเขียนอะไรซึ่งหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกนั่นแปลว่าพระคัมภีร์ไม่ได้อยากให้เราที่จะโฟกัสในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงเขียนแต่สิ่งที่พระเยซูสิ่งที่พระคัมภีร์ทรงตรัสไว้นะครับก็คือว่าในข้อที่7เนี่ยบอกว่าคนเหล่านั้นยังตื้อพระเยซูไม่เลิกพวกเขายังถามอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วคราวนี้ท่าทางของพระเยซูคริสต์ที่ทรงโต้ตอบเป็นภาษากายตอนแรกเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าไหร่พวกฟาริสีธรรมอาจารย์อาจจะไม่เข้าใจในท่าทีของพระองค์นะครับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ตอบในข้อที่7คราวนี้เริ่มตอบด้วยวาจาแล้วพระองค์บอกว่านะครับเมื่อพวกเขายังทูลถามอยู่พระองค์ตอบว่าใครในพวกท่านไม่มีบาปให้เอาหินขว้างมาเป็นคนแรกนอกจากท่าทางตอนแรกของพระเยซูที่ผมมองว่าเป็นการโต้ตอบที่ชาญฉลาดอย่างที่สองพระเยซูคริสต์ยังเลือกคำตอบที่ผมภาษาวัยรุ่นใช้คำว่าถือว่าเด็ดนะครับเด็ดมากในการตอบจริงๆเพราะว่าพระเยซูคริสต์กำลังที่จะสะท้อนบางอย่างให้คนที่เข้ามาแล้วก็พยายามที่จะตัดสินคนอื่นได้หยุดคิดนะครับพระองค์พูดดังนั้นแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าพระองค์ก็โน้มกายลงไปขีดที่ดินนะครับน้องเด็กเราหลายคนนะครับเคยมาถามมี1 คนเคยมาถามผมว่าพี่การที่พระเยซูเนี่ยโต้ตอบพวกธรรมอาจารย์ถามแล้วพระเยซูก็ก้มลงไปเขียนที่ดินลุกขึ้นมาพูดแล้วก็ก้มลงไปเขียนที่ดินน้องเขาถามว่าพี่คิดว่าพระเยซูเนี่ยกวนพวกธรรมอาจารย์กับฟาริสีหรือเปล่านะครับสิ่งแรกที่ผมคิดนะครับตอบอย่างทฤษฎีก่อนว่าไม่มีทางน้องพระเยซูต้องตอบด้วยความรักและก็ความใจถ่อมแต่ในหัวผมก็คิดว่าหรือจะจริงแต่พระเยซูทำถึง2 ครั้งนะครับแต่ผมยังเชื่ออย่างนั้นฮะว่าพระเยซูคริสต์ตอบสิ่งเหล่านี้ด้วยใจถ่อมและการลุกนั่งของพระองค์การขีดเขียนที่พื้นดินของพระองค์อาจจะมีนัยยะบางอย่างนัยยะที่ผมอยากจะเปรียบเทียบครับก็คือภาพของอิริยาบถของคน2 กลุ่มแรกก็คือพวกธรรมาจารย์กับฟาริสีสิ่งที่เขาทำคือลากผู้หญิงคนนั้นมายังสถานที่ที่พระเยซูอยู่แล้วก็พยายามชี้นิ้วประณามพฤติกรรมของหญิงคนนั้นว่าเป็นพฤติกรรมที่ผิดตามธรรมบัญญัติพวกฟาริสีธรรมาจารย์ยืนขึ้นและใช้มือของเขาในการที่จะชี้เพื่อตัดสินคนของพระเจ้าหรือว่าประชากรของพระองค์ชนชาติอิสราเอลแต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้ทำอย่างนั้นพระเยซูคริสต์ไม่ได้ยืนขึ้นเพื่อพิพากษาพระเยซูคริสต์ไม่ได้ใช้นิ้วชี้เพื่อตัดสินใครแต่พระเยซูทรงเลือกที่จะนั่งลงไม่ตัดสินผู้ใดและใช้มือของพระองค์ไม่ได้ชี้ที่ใครแต่ชี้ลงที่ดินสิ่งตรงนี้เป็นทำให้ผมรู้สึกว่าเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้มีความถ่อมใจและเป็นพระเจ้าที่แม้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์และสามารถตัดสินความผิดเหล่านี้ได้แต่พระองค์ไม่ได้เลือกใช้เหตุการณ์นี้เพื่อที่จะตัดสินใครพระองค์ทรงใช้เหตุการณ์นี้เพื่อให้คนที่พยายามที่จะต่อว่าคนอื่นได้คิดด้วยตัวเองนะครับแต่คราวนี้อิริยาบถของพระเยซูคริสต์อาจจะไม่ได้เป็นภาพชัดเจนให้เราฟาริสีกับธรรมจารย์ได้คิดตามในสิ่งที่พระองค์ทรงทำพวกเขายังคาดคั้นกับพระองค์นะยังคาดคั้นกับพระองค์นะครับเพื่อที่จะได้คำตอบตกลงจะเอายังไงจะเชื่อโมเสสคือสังหารผู้หญิงคนนี้
หรือจะคงความเป็นพระเจ้าผู้แสนดีพระเจ้าผู้น่ารักโดยการให้อภัยนะครับสิ่งที่พระองค์บอกก็คือพระองค์ยืดพระกายของพระองค์ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าใครไม่มีบาปก็ให้เอาหินขว้างก่อนนะครับตรงนี้ก็เงือบอีกแล้วครับเงือบเพราะอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยพระเยซูใช้ภาษากายบอกซึ่งถือว่าชัดในระดับหนึ่งตอนนี้พระองค์ใช้สิ่งที่เป็นวาจาในการตรัสแล้วก็บอกว่าโอเคถ้าอยากทำก่อนที่จะทำลองนึกดูก่อนว่าถ้าเจ้าไม่เคยมีบาปเลยเจ้ามีสิทธิ์ในการที่จะคว้างหินคนนั้นแต่ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีความบาปผิดอยู่ในตัวเจ้าไม่สมควรที่จะทำสิ่งเหล่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับพระเยซูก็กลับลงไปแล้วก็นั่งลงเหมือนเดิมแม้พระเยซูจะพูดชัดแต่ครั้งที่สองพระเยซูก็ยังไม่ได้ตัดสินพระเยซูสามารถทำเหมือนทำอยู่ในพระวิหารหลายครั้งได้ที่พระองค์ชี้หน้าว่าหรือพระองค์มีการยกโต๊ะแล้วก็ทุ่มโต๊ะลงนะครับพระเยซูสามารถที่จะโกรธอย่างชอบธรรมแบบนั้นได้แต่ในซีนนี้พระองค์ไม่ได้เลือกที่จะทำอย่างนั้นพระองค์น้อมพระกายของพระองค์ลงแล้วก็ไปเขียนที่ดินอีกซึ่งกำลังจะสะท้อนให้เห็นว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ให้โอกาสสำหรับทุกคนให้โอกาสหญิงคนนั้นที่ถูกจับมาและที่สำคัญก็คือกำลังให้โอกาสคนที่จะคอยตัดสินคนอื่นอยู่นะครับซึ่งผลที่เกิดขึ้นนะครับในข้อที่8นะครับในข้อที่9นะครับหลังจากที่พระเยซูทรงได้ตรัสอย่างนั้นแหละนะครับเป็นโอกาสที่แต่ละคนเนี่ยได้คิดทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำแล้วและทุกคนคงจะทราบดีว่าตัวเขาเองก็ไม่มีใครเลยที่ปราศจากบาปทำให้เราเห็นว่าในข้อที่9ครับเมื่อพวกเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็เริ่มออกไปทีละคนนะครับโดยคนที่เริ่มออกไปก่อนนะครับก็คือคนเฒ่าคนแก่แล้วก็เหลือแต่พระเยซูกับหญิงคนนั้นตามลำพังตรงนี้ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าคิดมากๆคนเหล่านั้นหลังจากที่ได้ยินเขาใคร่ครวญถึงชีวิตตัวเองรู้ว่าตัวเองไม่ได้ดีไปกว่าผู้หญิงคนนั้นหรอกแม้ความผิดบาปจะไม่เหมือนกันแม้ความผิดบาปที่ตัวเองทำอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือถูกประจานเหมือนผู้หญิงคนนั้นแต่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนทำความผิดบาปแล้วเขาเหล่านั้นก็เริ่มเดินออกไปเรื่อยๆแล้วทำไมพระคัมภีร์ถึงบอกว่าเริ่มต้นจากคนเฒ่าคนแก่ก่อนนะครับอาจจะเป็นไปได้นะว่าคนเฒ่าคนแก่มีความว่องไวฝ่ายจิตวิญญาณมากกว่าเขาสามารถที่จะฉุกคิดขึ้นมาได้เร็วกว่าว่าชีวิตของเขาก็ทำบาปเหมือนกันหรืออีกนัยยะหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่คนคนหนึ่งแก่ตัวไปเรื่อยๆใช้ชีวิตอยู่ในโลกนานขึ้นเรื่อยๆเขาทำบาปมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยในการที่เขาจะทบทวนแล้วก็รู้ว่าตัวเขาเองเป็นคนบาปนะครับซึ่งนะครับพี่น้องอยากให้เราเนี่ยที่จะโยงสิ่งที่พระเยซูคริสต์นะครับกลับมาพูดถึงโยงกลับมาในกรณีที่ผมยกตัวอย่างนั่นคือกรณีของคุณน็อตนะครับแน่นอนการที่เราฟังถ้าทำตอนนี้เราบอกว่าการปาหินใส่คนคนหนึ่งเรายุค civilization ขนาดนี้เราไม่มีทางที่จะทำหรอกมันป่าเถื่อนเกินไปแต่การปาหินของเราบางทีมันอยู่ในรูปของการแชร์โพสต์บางอย่างหรือการใส่ข้อความบางอย่างลงใน Facebook เพื่อที่จะประณามคนทั้งหลายเหล่านั้นผมอยากจะให้เราลองคิดใคร่ครวญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับเมื่อผมได้ยินข่าวคุณมาครั้งแรกบอกเลยครับว่าผมรู้สึกกลัวทำไมถึงกลัวเพราะว่าผมสารภาพเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีแสนยานุภาพในการที่จะแสดงความโมโหบนท้องถนนได้เป็นอย่างดีตีรู้ดีนะครับนั่งไปด้วยกันเข้าใจว่าตีที่เงียบระหว่างการเดินทางเพราะตีนั่งอธิษฐานตลอดการเดินทางนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ใจร้อนผมสารภาพอย่างนั้นนะครับตีถามขึ้นมาในรถว่าพี่ถ้าพี่เป็นน้องพี่จะลงไปต่อยไหมแต่ตีถามในภาวะที่จิตใจผมสงบผมก็ตอบไปได้ตีพี่ก็จะดำรงสภาพความเป็นไอดอลของตีแบบนี้แหละพี่จะไม่มีทางลงไปทำให้ตีรู้สึกว่าพี่เนี่ยเป็นคนไม่ดีนะครับแต่ในความเป็นจริงถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นผมก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าผมจะสามารถยืนหยัดในความอดทนแล้วก็ไม่ต้องตอบอะไรได้เลยนะครับผมอยากให้เรากลับมาฉุกคิดกับเหตุการณ์นี้ครับเราไม่สามารถวางใจหรือเชื่อใจในตัวตนที่เป็นตัวตนแห่งความบาปของเราได้เลยเราพร้อมที่จะมีอะไรพรั่งพรูมาเมื่อสถานการณ์บีบบังคับเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมพูดณเวลานี้อย่าเข้าใจว่าผมต้องการที่จะมาเรียกร้องความชอบธรรมให้กับคุณน็อตหรือว่าอย่างไรนะครับผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณน็อตยอมรับเองด้วยซ้ำผ่านสื่อว่าตัวเขาทำผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและตัวเขายอมรับผิดกับความโมโหแล้วก็ขาดสติเหล่านั้นนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากที่จะให้เราคิดถึงด้วยการผ่านเหตุการณ์นี้ก็คือการที่เราจะต้องยอมรับว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าความผิดพลาดนั้นจะเล็กหรือใหญ่ไม่ว่าความผิดพลาดนั้นจะเป็นความผิดพลาดที่คนอื่นเห็นหรือไม่เห็นแต่ตัวเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยว่าเราก็เคยทำผิดพระเยซูบอกว่าถ้าใครไม่เคยทำผิดก็เอาหินขว้างคนนั้นก่อนพระเยซูกำลังบอกเราณเวลานี้หรือเปล่าว่าถ้าใครไม่เคยทำความผิดบาปให้เราแชร์โพสต์ประณามคนอื่นก่อนถ้าพระเยซูบอกอย่างนั้นนะครับคงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็ต้องฉุกคิดในสิ่งที่ทำพี่น้องบางท่านอาจจะหยิบมือถือขึ้นมาลบโพสต์เหล่านั้นไปแล้วหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าวิดีโอนี้นะครับบันทึกคำเทศนานี้ถูกปล่อยลงใน YouTube จะมีคนมาตำหนิผมหรือว่าตำหนิธรรมะของคริสตจักรใจผูกพันหรือเปล่านะครับแต่ผมต้องในนามของคริสตจักรคือเราไม่ได้ต้องการที่จะเทคไซด์ว่าเราสนับสนุนใครแต่เราเพียงอยากที่จะเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยมาสร้างบทเรียนฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วยกันเราไม่ได้สนับสนุนการกระทำผิดแน่ๆแต่เราอยากจะใช้เหตุการณ์ตรงนี้มาฉุกคิดกับชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเม้นด่าผมนะครับมันต้องนะครับโอเคนะครับอยากให้เรานั่นแหละครับเป็นประเด็นข้อคิดข้อแรกที่ผมอยากจะให้เราได้ระลึกถึงด้วยกันนะครับก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามที่จะปาหินใส่คนอื่นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามจะสาดสีสาดโคลนใส่คนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องการที่จะทำให้เราสะใจหินเหล่านั้นสีเหล่านั้นโคลนเหล่านั้นผมเกรงว่าวันหนึ่งมันจะวิ่งเข้ามาแล้วก็สาดตัวเราเองนะครับณเวลานี้เรายังไม่เคยทำข้อผิดพลาดใดๆที่เป็นที่รู้จักของคนมากมายให้เราสารภาพบาปผิดต่อพระองค์แล้วก็เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นซะนะครับก็เลยอยากจะสรุปข้อคิดข้อแรกนะครับว่าทุกคนเนี่ยเคยทำและก็มีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้เสมอเพราะฉะนั้นอย่าให้เรามั่นใจในเรื่องจนเกินไปหรือขอใช้คำว่าจองหองจนเกินไปที่จะมองความผิดพลาดของคนอื่นเป็นเรื่องสนุกสนานโดยที่ตัวเองไม่เคยสะท้อนคิดถึงเรื่องของเรานะครับคราวนี้อยากจะขอพิจารณาต่อครับในเนื้อความที่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผู้คนก็ได้ทยอยออกไปจากพระวิหารใช่ไหมฮะทยอยออกไปนะครับเหลือแต่พระเยซูกับผู้หญิงคนนั้นนะครับยิ่งอยากจะให้เห็นภาพว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่แค่คนสองคนด้วยไม่ใช่แค่พวกพรรมอาจารย์กับพระฟาริสีแค่นั้นแต่คือคนทั้งหมดที่อยู่ในพระวิหารตอนนั้นนะครับแล้วสิ่งที่ข้อ10พูดก็คือว่าเหลือเฉพาะพระเยซูกับคนเหล่านั้นกับหญิงคนนั้นนะครับแล้วพระเยซูก็ถามว่านะครับเขาไปไหนหมดใช่ไหมฮะพวกเขาไปไหนหมดไม่มีใครเอาโทษเธอเลยซึ่งถามว่านะครับถามว่าพระองค์ไม่รู้เหรอว่าคนเหล่านั้นไปที่ไหนแน่นอนพระองค์รู้ครับเพราะพระองค์เป็นคนตรัสเองว่าใครไม่มีบาปก็ให้ออกไปแต่พระองค์กำลังใช้เทคนิควิธีการสอนคนให้กลับใจแล้วก็สำนึกในความผิดบาปโดยการต้องคำถามเท่านั้นเองพระองค์ถามว่าพวกเขาไปไหนหมดแล้วล่ะไม่มีใครเอาโทษเธอเลยตรงนี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่าคนเหล่านั้นทุกคนที่เดินจากไปเขายอมรับในความผิดพลาดของเขานะครับและเขาก็สำนึกผิดด้วยตัวเขาเองโดยที่พระเยซูคริสต์ไม่จำเป็นที่จะต้องชี้หน้าหรือว่าตัดสินอย่างชัดเจนผ่านถ้อยคำของพระองค์นี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งถ้าจะให้ผมมองว่าเป็นความดีหรือว่าเป็นลักษณะที่ดีของธรรมอาจารย์กับฟาริสีในเรื่องนี้เนี่ยก็คือการที่เขาไหวฝ่ายจิตวิญญาณของเขานั่นเองไวที่จะยอมรับว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้ดีกว่าคนนั้นแล้วก็เดินจากไปนะครับส่วนในข้อที่11ครับหลังจากที่พระเยซูถามผู้หญิงคนนั้นนางก็ทูลตอบว่าท่านเจ้าข้าไม่มีเลยและพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้การที่พระเยซูคริสต์บอกว่าเราไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันนั่นไม่ได้ถูกตีความว่าพระเยซูคริสต์ก็เป็นคนบาปพระเยซูคริสต์ก็มีบาปเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เลยไม่สามารถที่จะเอาหินเนี่ยคว้างปาผู้หญิงคนนั้นได้ไม่ใช่เลยเพราะพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและทรงสภาพของมนุษย์ 100%แต่ความเป็นพระเจ้าและมนุษย์ 100% ของพระองค์เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้พระองค์หลุดลงในความบาปนะครับแต่การที่พระองค์บอกว่านะครับเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันนั่นคือภาพของการให้อภัยครับพระเยซูคริสต์ทรงให้อภัยหญิงคนนั้นนะครับแต่การให้อภัยของพระเยซูคริสต์ก็มาควบคู่กับบทเรียนที่ให้กับผู้หญิงคนนั้นครับเพราะก่อนที่จะจากไปพระเยซูคริสต์บอกว่าจงไปเถิดและจากนี้อย่าทำบาปอีกจงไปเถิดและจากนี้อย่าทำบาปอีกหญิงคนนั้นนะครับสิ่งที่เขากระทำลงไปพระเยซูคริสต์ทรงใช้ความยุติธรรมและใช้ความยุติธรรมของพระองค์บอกว่าสิ่งที่หญิงคนนั้นทำเนี่ยเป็นบาปผิดและพระองค์ก็ตัดสินว่านั่นคือความบาปผิดแต่พระองค์เลือกที่จะให้อภัยหญิงคนนั้น
แล้วก็ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งโดยการบอกว่าโอเคจากไปแล้วอย่าทำบาปเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาที่คำถามตั้งต้นนะพวกฟาริสีเข้ามาเพื่อที่จะทดสอบพระเยซูว่าพระเยซูจะเลือกฝั่งอธรรมฝั่งยุติธรรมนะผมว่าเลือกเลยของผมขึ้นมานะครับพระเยซูคริสต์จะเลือกความยุติธรรมโดยตามบัญญัติของโมเสสหรือว่าเลือกที่จะคงสภาพของการเป็นพระเจ้าผู้ซึ่งมีความรักเต็มเปี่ยมด้วยความรักแล้วสำแดงความรักนั้นออกมาในรูปแบบของการให้การอภัยนะครับทั้งหมดทั้งมวลจากเรื่องนี้กำลังที่จะสะท้อนว่าพระเยซูคริสต์เลือกช้อยส์ในการที่จะเป็นพระเจ้าผู้แสนดีและให้อภัยหรือไม่คำตอบถูกต้องเพราะชัดเจนพระเยซูคริสต์เลือกให้อภัยแล้วก็ให้คนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินต่อไปแล้วอย่าทำบาปอีกแต่นั่นหมายความว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เปิดประตูแห่งความรักผ่านการให้อภัยพระองค์กำลังปิดประตูของความยุติธรรมหรือเปล่าคำตอบคือไม่คำตอบคือไม่ผมอยากที่จะให้เราพิจารณาพระธรรมตอนหนึ่งด้วยกันครับคือพระธรรม1 ยอห์นบทที่4ข้อที่10นะครับในขณะที่พระเยซูคริสต์ทรงสำแดงสภาพนะครับทรงสำแดงความรักของพระองค์ผ่านการให้อภัยแต่ว่าในเวลาเดียวกันครับ1 ยอห์นบทที่4ข้อที่10พระองค์กำลังแสดงภาพอีกหนึ่งภาพนั่นคือการรักษาความยุติธรรมโดยความรักที่พระองค์พูดถึงความรักที่พระองค์แสดงออกมานะครับ1 ยอห์นบันทึกไว้ว่าความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเราเรารู้ดีว่าพระองค์ตัดสินแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ผิดบาปนะครับและถ้าใช้กฎของความยุติธรรมความบาปค่าจ้างของมันตามโรมบทที่6บอกว่าค่าจ้างของความบาปหรือผลของความบาปคือความตายผู้หญิงคนนี้ควรที่จะได้รับความตายเป็นค่าตอบแทนของความบาปที่เธอได้ทำแต่พระเยซูคริสต์ใช้หลักการความรักของพระเจ้าที่ยากเกินที่จะเข้าใจผู้หญิงคนนี้กำลังถือความตายไว้ในมือที่เป็นค่าจ้างของความบาปพระเยซูคริสต์เดินเข้าไปหาหญิงคนนั้นแล้วก็ดึงความตายหยิบความตายออกมาจากมือของเขาแล้วก็ใช้ความรักของพระองค์วางเข้าไปในมือของผู้หญิงคนนั้นแทนและในเวลานี้พระเยซูกำลังเอาความตายเข้ามาหาพระองค์เพราะในบทนี้บอกเราว่าพระเยซูพระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาล้างบาปหรือว่าลบบาปผิดให้กับเราทั้งหลายพี่น้องครับตรงนี้พระเยซูกำลังถูกทดสอบเรื่องความยุติธรรมกับความรักและคำตอบจากบริบทเหมือนกับว่าพระองค์เลือกในเรื่องของความรักในการให้อภัยแต่ถ้าเรามองถึงชีวิตของพระเยซูคริสต์วัตถุประสงค์การที่พระองค์เสด็จมาพระองค์มาเพื่อที่จะแสดงว่าความรักกับการให้อภัยสามารถเกิดคู่กันได้บนกางเขนของพระองค์เพราะบนกางเขนของพระองค์พระเยซูรับแบกความบาปผิดของเราทั้งหลายเอาความตายไปอยู่ที่พระองค์แล้วก็ถูกตรึงบนกางเขนแต่สิ่งที่เราทั้งหลายได้รับนั่นก็คือความรักผ่านทางการให้อภัยขององค์พระเยซูคริสต์ซึ่งสิ่งที่พระเยซูทรงทำณเวลานี้ครับพี่น้องเป็นภาพที่เราเห็นชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยแยกความบาปออกจากคนบาปพระองค์ทรงรังเกียจและก็ไม่พอใจพระพิโรธกับสิ่งหรือความบาปที่มนุษย์ได้กระทำและพระองค์จะต้องตัดสินความบาปเหล่านั้นแต่ว่าความยุติธรรมของพระองค์ที่จะต้องตัดสินความบาปเหล่านั้นไม่ได้เป็นเหตุที่จะให้พระองค์เนี่ยเลิกที่จะรักคนบาปพระองค์ยังรักคนบาปพระองค์ยังรักมนุษย์เสมอและพระองค์ก็รู้ดีว่ามนุษย์ทุกคนนะครับมีความพร้อมในการที่จะเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพร้อมที่จะทำบาปเพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงรักคนบาปแต่จะต้องจัดการกับความบาปผิดนั่นก็คือการที่ยอมให้พระองค์ตายแทนพวกเราทั้งหลายบนกางเขนพี่น้องหลายท่านอาจจะบอกว่าเป็นไปได้ยังไงในการที่คนคนหนึ่งจะรักในตัวตนของเขาแต่ว่าจะเกลียดในสิ่งที่เขาทำมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายที่ตอบว่าได้ครับอย่างแรกเลยนะครับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับหรืออาจจะมีการเลี้ยงลูกเล็กเด็กแดงของใครหลายคนอาจจะเข้าใจเหตุการณ์นี้เด็กๆหลายครั้งที่เราเลี้ยงเนี่ยอาจจะซุกซนนะครับแล้วเราไม่ชอบเลยกับพฤติกรรมอันซุกซนที่เขาทำนั่นคือเรากำลังไม่ชอบความบาปที่เขาทำแต่การที่เราลงโทษเด็กเหล่านั้นการที่เราลงโทษสิ่งไม่ดีที่เด็กเหล่านั้นทำไม่ได้เป็นเหตุที่จะปฏิเสธให้เราไม่รักเด็กเหล่านั้น
ไม่รักเด็กคนนั้นนี่คือภาพที่ชัดเจนว่าความบาปกับคนบาปเราสามารถที่จะเลือกมองได้นะครับหรือผมอาจจะไม่อินครับไม่ค่อยอินเพราะตรงไปตรงมาก็คือไม่มีลูกนะครับแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงใครมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่หลอกกันโอนที่ปฏิญาณในงานแต่งงานว่าผมพร้อมที่จะเป็นพ่อที่ดีของลูกนะครับผมก็กลับมาแซงนะครับผมอาจจะไม่ได้มีตัวอย่างหรือความอินกับการที่จะรักในตัวบุคคลแต่ไม่พอใจในการกระทำนะครับตัวอย่างที่ผมอยากจะยกอาจจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและอาจจะใกล้ตัวเราหลายๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับเมื่อไม่นานมานี้ผมมีเหตุขัดใจกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนรักมากเลยนะครับเขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมทำนะครับและผมเองก็อาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำมันก็เลยเป็นเหตุให้สองคนเนี่ยมีปัญหากันนะครับแล้วตอนนั้นก็มีทางเลือกอยู่2 ทางเลือกครับทางเลือกแรกก็สวมรองเท้า Converse ไปเป็นคนละทางนะครับจบกันไปแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรกันอีกใช้ชีวิตต่างคนต่างเดินนะครับแต่อีกทางเลือกหนึ่งนั่นก็คือทางเลือกที่จะยอมเจ็บนิดนึงยอมเจ็บที่จะพยายามทำความเข้าใจกันแต่รักษามิตรภาพเหล่านั้นไว้ยอมที่จะแยกสิ่งที่เราทำแล้วเขาไม่ชอบหรือสิ่งที่เขาทำแล้วเขาไม่ชอบแต่ยังคงรักษามิตรภาพความเป็นเพื่อนกับบุคคลคนนั้นไว้ขอบคุณพระเจ้าครับที่เราไม่ได้เลือกที่จะสวมรองเท้าคอนเวิร์สแต่เราเลือกที่จะเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่สิ่งที่ทำในอนาคตเราจะต้องปรับสิ่งเหล่านั้นด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยอารมณ์ที่โมโหนะครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความผิดพลาดจะเป็นสิ่งที่ถูกลืมความผิดพลาดจะถูกปล่อยวางอย่างละเลยเราก็ต้องเอาความผิดพลาดเหล่านั้นมาคุยกันเอาความผิดพลาดเหล่านั้นมาคุยกันแล้วให้กฎของความยุติธรรมเป็นตัวที่จะคอยบ่งชี้ว่าสิ่งถูกสิ่งผิดคืออะไรใช้กฎหมายใช้บัญญัติบรรทัดฐานหรือคุณธรรมเข้ามาเป็นตัวตัดสินว่าสิ่งที่ทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ต้องการที่จะหาว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิดเพื่อความสะใจแต่เพื่อเราจะได้เรียนรู้ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างแรกใช้ความยุติธรรมทำงานกับความผิดพลาดแต่เราให้ความรักทำงานกับผู้ที่ผิดพลาดพี่น้องแยกกันให้ออกระหว่างพฤติกรรมสิ่งที่ทำกับตัวตนของเขาเหล่านั้นและนั่นคือข้อคิดข้อที่2ที่ผมอยากจะสรุปให้กับเรานะครับให้ความยุติธรรมทำงานกับความผิดพลาดแต่ให้ความรักทำงานกับผู้ที่ผิดพลาดขออนุญาตกลับมาที่กรณีตัวอย่างของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้สิ่งที่เป็นบทเรียนนะครับที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับระหว่างสัปดาห์ก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องโครงเทศนากับอาจารย์ชาติชายนะครับซึ่งเองก็ให้ข้อคิดที่ดีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อยากที่จะเอาข้อคิดนั้นมาผนวกกับสิ่งที่เตรียมแล้วก็ให้เป็นเกร็ดสำหรับเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ในการประยุกต์ใช้สิ่งเหล่านี้กับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับจะมีสิ่งที่ประยุกต์ใช้อยู่3ประเด็นครับอย่างแรกครับผมคือให้เราควบคุมตัวของเราเองและก็ไม่ให้อารมณ์ที่เรามีไปซ้ำเติมคนอื่นที่ทำผิดพลาดพูดง่ายๆเลยเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ครับพี่น้องเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์การที่เราจะเลือกเอาหินปาใครสักคนนะครับคนแรกที่เราจะปาต้องเป็นตัวเราเองเพราะเรารู้ดีว่าความผิดบาปตัวเราเยอะมากและเราไม่สามารถปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ได้เลยเราไม่มีความชอบธรรมใดๆเลยที่จะไปสวมบทบาทของพระเจ้าแล้วตัดสินความเป็นความตายของคนอื่นเหมือนที่พระคัมภีร์บอกหลายครั้งเราเห็นผงฝุ่นในตาของคนอื่นแต่เราไม่เห็นท่อนไม้ท่อนสูงทั้งท่อนที่อยู่ในสายตาของเรานะครับอยากให้เราใช้ท่าทีแบบนี้พระคัมภีร์เตือนเราไว้เยอะนะครับให้เราใช้ท่าทีอย่างนี้อย่างระแวดระวังนะครับหลายครั้งเวลาที่คนที่ซ้ำเติมคนอื่นนะครับเวลาเราซ้ำเติมคนอื่นจริงๆถือว่าคนเหล่านี้ก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เราซ้ำเติมคนอื่นหรือดูว่าคนอื่นเนี่ยด้อยกว่าเราเพราะว่านั่นเป็นเวทีหรือเป็นสถานการณ์ที่เขาจะได้ยกตัวของเขาขึ้นมาว่าตัวเขาเองดีกว่านะครับซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มองได้ว่าเป็นการชดเชยความขาดแคลนฝ่ายจิตวิญญาณด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าหลายครั้งเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะถูกกลบไปโดยการที่เขาได้มีการประณามหรือมีการพูดถึงหรือมีการให้ร้ายคนอื่นเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจพฤติกรรมที่ผิดนั้นไปที่คนอื่นแต่ไม่ใช่ตนเองนะครับ
ราะฉะนั้นตรงนั้นนะครับอยากให้พี่น้องคิดดีๆเวลาจะโพสต์จะแชร์อะไรอยากให้เรามีสติครับแล้วก็อยากให้การโพสต์ของเราอยากให้การแชร์อะไรบางอย่างของเราเป็นไปตามอารมณ์และต้องการที่จะซ้ำเติมคนอื่นอย่าเพียงที่จะโพสต์อะไรเพื่อที่จะเกาะกระแสสังคมหรือเพื่อที่จะตามกระแสสังคมหรือเพื่อที่อยากจะขอยอดไลค์ซึ่งหลายครั้งเกิดขึ้นนะครับอยากให้ระวังในท่าทีเหล่านั้นนะครับซึ่งการที่อยากจะได้ยอดไลค์ใน Facebook ไม่ยากเลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำร้ายคนอื่นซ้ำเติมคนอื่นผมมีเคล็ดลับง่ายๆในการที่จะเพิ่มยอดไลค์นั่นก็คือมาถ่ายรูปกับผมแล้วก็โพสต์ขึ้นไปใน Facebook นะพี่น้องนะครับโอนสายหน้าขึ้นมาทันทีโอนบอกว่าพี่คิดอะไรชั่ววูบของพี่ถึงได้พูดสิ่งเหล่านั้นออกมาใช่ครับพี่น้องผมพูดเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างและไม่ให้เราเอาเยี่ยงอย่างเพราะประเด็นที่สองที่เราจะพูดถึงก็คือว่าการฝึกอารมณ์ไม่ให้ชั่ววูบการฝึกอารมณ์ไม่ให้ชั่ววูบของพี่น้องเพราะว่าชั่วเดียวเราก็วูบได้ครับพี่น้องอยากให้เราระวังตรงนั้นชั่วเดียวเราก็วูบได้เพราะความผิดบาปมันพร้อมที่จะพรั่งพรูออกมาเสมอในชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคนนะครับฝึกควบคุมอารมณ์ไม่ให้ชั่ววูบเพื่อที่ความบาปนั้นจะไม่สามารถที่จะทำงานในชีวิตของเราได้นะครับพี่เอกก็ได้แนะนำแนวทางการควบคุมอารมณ์ชั่ววูบที่น่าสนใจมากๆครับหลายครั้งอารมณ์ชั่ววูบที่เราแสดงออกไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้รับการฝึกฝนแต่พี่เอกบอกว่านะครับอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยสามารถเป็นสิ่งที่ถูกฝึกฝนได้ตัวอย่างเช่นเราอาจจะนั่งทบทวนว่าถ้ากรณีของคุณน้องเกิดขึ้นกับเรานะครับมีคนมาเฉี่ยวชนรถเราจะต้องตอบสถานการณ์เหล่านั้นยังไงมีคนตำหนิเรามีคนว่าเราจะโต้ตอบหรือว่าตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านั้นยังไงให้เราฝึกความคิดของเราให้เราฝึกจินตนาการของเราเพื่อเมื่อเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นจริง reaction ของเราการตอบสนองของเราจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดโดยชั่ววูบแต่มันจะเป็นอารมณ์ที่ถูกเทรนมาแล้วเป็นการฝึกคิดมาแล้วและเราจะสามารถโต้ตอบสถานการณ์เหล่านั้นอย่างมีสติปัญญานะครับมีคนคนหนึ่งเคยบอกไว้ว่า where the mind goes the man goes นะครับนั่นก็คือหมายความว่าความคิดของเราเนี่ยไปที่ไหนการกระทำของเราหรือตัวของเราเนี่ยก็จะไปตามนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกคิดนะครับให้เราเนี่ยเป็นคนที่จะอยู่ในสติครองสติของเราให้ได้เสมอไม่อยู่ตามอารมณ์ชั่ววูบนะครับการแสดงออกในภาวะขับขันก็จะทำให้เราไม่ชั่ววูบเช่นกันเป็นการโต้ตอบที่มีสตินะครับและอันสุดท้ายครับผมสิ่งที่จะพูดถึงก็คือว่าอยากให้เราใช้ความยุติธรรมนะครับให้ความยุติธรรมเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความรักเหมือนที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงแสดงให้เราเห็นเป็นความจริงเพราะองค์ทรงยุติธรรมฮะบาปผิดที่เกิดขึ้นต้องมีคนรับผิดชอบนั่นคือความตายและพระองค์ยอมรับที่จะแบกความตายเหล่านั้นแล้วก็ยื่นความรักของพระองค์ผ่านทางการให้อภัยมาถึงผู้ที่เชื่อและก็วางใจในพระองค์เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เราก็ควรที่จะเรียนแบบท่าทีเหล่านี้ของพระองค์ด้วยกันนะครับหลายคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหลายคนมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับลูกน้องหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนสนิทนะครับให้เราแยกระหว่างความผิดพลาดที่เขาทำกับตัวตนของเขาให้ความยุติธรรมทำงานกับสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของเขาความผิดบาปที่เขาทำหรือความผิดบาปที่เราทำนะครับแต่ให้ความรักของเราเนี่ยทำงานกับคนคนนั้นจนยืนหยัดที่จะรักเขาต่อไปด้วยความรักที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์นะครับและขออยากจะปิดท้ายคำเทศนานะครับด้วยเรื่องราวของผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้นะครับทั้งสองคนนะครับเป็นชาวรวันดานะครับโดยที่ผู้หญิงนะครับเป็นชาวทุตซีนะครับส่วนผู้ชายเป็นชาวฮูตูนะครับถ้าใครติดตามประวัติศาสตร์เราจะรู้ได้ว่าเคยเกิดกรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขึ้นที่ประเทศรวันดานะครับโดยที่ชาวฮูตูหรือว่าเผ่าพันธุ์ของผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของฝั่งผู้หญิงหรือฝั่งทุตซีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนทุตซีสามีของเขารวมถึงลูกชายของเขา4 คนถูกทหารของชาวฮูตูฆ่าเสียชีวิตในเหตุการณ์เหล่านั้นและทหารคนหนึ่งก็คือคนที่ยืนอยู่ที่ขวามือของเธอคือชายคนนี้ครับหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอนผู้หญิงคนนี้ต้องทนทุกข์กับการสูญเสียสามีเป็นที่รัก
สูญเสียลูกของตนนะครับแต่ว่านะครับผู้ชายคนนี้ก็ถูกความยุติธรรมทำงานตัวเขาเองก็ถูกจับแล้วก็ต้องจำคุกถึง7 ปีครับระหว่างที่อยู่ในคุก7 ปีแน่นอนฝ่ายหญิงจมอยู่กับความทุกข์ทรมานแน่นอนจมอยู่กับความสูญเสียแต่สิ่งที่เขาทำครับก็คือว่าผู้ชายคนนี้หลังออกมาจากคุก7 ปีให้หลังผ่านไปตัวเขาเองสำนึกผิดตัวเขาเองรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปการฆ่าคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขามาหาหญิงคนนี้ฮะแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่เขาได้ทำไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมฮะหญิงคนนี้ให้อภัยและเขาไม่ได้ให้อภัยเฉยๆครับเขารับชายคนนี้มาเป็นลูกบุญธรรมของเขาเองผู้หญิงคนนี้บ้าหรือเปล่าครับพี่น้องในการที่เอาคนที่ฆ่าสามีกับลูกของตัวเองมาเป็นลูกบุญธรรมของตนแต่สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ใน CNN เขาบอกว่า in my heart the dead are dead เขาบอกว่าในใจของฉันคนที่ตายก็ตายไปแล้ว and they cannot come back again คนที่ตายไปแล้วเขาไม่สามารถกลับขึ้นมาได้นะ so I have to get on with the others forgive and forget what has happened คือตัวของเขากำลังบอกว่าตัวฉันเองเนี่ยฉันจะต้องเรียนรู้ที่จะก้าวเดินต่อไปให้อภัยแล้วก็ลืมในสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ไม่แปลกเลยครับที่ CNN จะบอกว่าหญิงคนนี้ทำแบบนี้ได้เพราะความเชื่อคริสเตียนของเธอใช้ความรักขององค์พระเยซูคริสต์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเธอและเธอให้อภัยคนที่สามารถฆ่าได้แม้กระทั่งสามีและลูกของตนเองแล้วก็สามารถเอาความรักที่เธอมีมอบให้กับชายคนนี้และในชีวิตของเธอผมก็มองว่าเธอก็ได้เรียนรู้ว่าความยุติธรรมที่อยู่บนพื้นฐานของความรักเป็นยังไงผมคงไม่ขอพระเจ้าที่พระเจ้าจะมอบเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้กับพวกเราที่อยู่ที่นี่เพื่อที่เราจะเรียนรู้และก็มีท่าทีเหมือนหญิงคนนั้นแต่ผมขอพระเจ้าที่จะเมตตาเราทั้งหลายทุกๆคนที่จะเรียนรู้และมีท่าทีแบบนี้โดยที่ไม่ต้องผ่านเหตุการณ์อันรุนแรงและก็เลวร้ายแบบนี้ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทุกคนนะครับที่เราจะก้าวออกไปในสังคมเราฟกช้ำมาเยอะมากต้องการความรักและความรักที่เรารู้ว่าเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบและเรายื่นให้กับคนในสังคมได้และเป็นความรักที่เปลี่ยนสังคมได้นั่นคือความรักขององค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ